ผมมีฟอยทานเจนเดอร์และก็พบกับผมในรายการทานโอเพนเปิดโลกทานเจนเดอร์นะครับแขกรับเชิญของผมวันนี้นะครับเป็นทรานส์แมนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักครอบครัวการมีลูกรวมไปถึงธุรกิจตอนนี้นะครับเขาก็พร้อมที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ชีวิตส่วนตัวให้กับช่องมีฟอยทานเจนเดอร์นะครับขอต้อนรับนะครับคุณนิกกี้นิโคลัสครับดีครับสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับชื่อนิกกี้นะครับผมนิโคลัสสิทธิเจริญยศครับผมเป็นผู้ชายคามเพลงครับผมก็ติดตามพี่มาจากในสมัยแรกเริ่มเลยมาจากบล็อกเมื่อก่อนพี่ทำบล็อกใช่ไหมครับใช่ครับขอย้อนถามกลับไปว่าสมัยนู้นเลยพี่เริ่มการข้ามเพศได้อย่างไรคือตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยคือด้วยความที่ผมไปโตที่ต่างประเทศเนาะก็เลยทำให้การใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นเนี่ยมันไม่ค่อยมีขีดจำกัดในเรื่องการแต่งกายเลยทำให้เราไม่ได้มีความรู้สึกว่าเราแตกต่างว่าอะไรคือผู้หญิงอะไรคือผู้ชายในตอนนั้นจนเราอายุประมาณสัก10กว่าน่าจะ14หรือ15เนี่ยมันมีการทำกิจกรรมพวกกีฬาเนี่ยร่วมกับเพื่อนผู้หญิงในห้องแล้วมันจะเป็นต้องอาบน้ำรวมกันในห้องตอนเด็กๆเราไม่เคยมีปัญหาเลยอายุ14-15ปุ๊บเนี่ยมันเริ่มรู้สึกแล้วว่าเราไม่ค่อยสบายใจที่จะอาบน้ำรวมกับผู้หญิงเลยทำให้เราตัดสินใจเนี่ยเดินเข้าไปบอกคุณครูเป็นคุณครูแนะแนวครับขอให้เราแบบอาบน้ำแยกได้ไหมไม่อาบน้ำรวมกับกลุ่มผู้หญิงตอนนั้นแหละก็เลยทำให้คุณครูเริ่มมีความรู้สึกว่าฉันจะต้องจัดการอะไรบางอย่างเขาก็เลยตัดสินใจให้เราแยกห้องน้ำผู้หญิงกับห้องน้ำส่วนตัวก็คือจริงๆเป็นห้องน้ำคุณครูนั่นแหละคุณครูพละเราก็เลยได้อาบน้ำแยกหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ถามเราตรงๆเลยว่าเราอยากปรึกษาใครไหมมีปัญหาอะไรกับครอบครัวหรือเปล่าในเรื่องการที่เรารู้สึกไม่โอเคกับการที่จะอยู่ร่วมกับผู้หญิงแบบนี้เราก็เลยบอกว่าก็จะดีถ้าจะได้คุยกับใครสักคนหนึ่งเขาก็เลยตัดสินใจให้เราคุยกับจิตแพทย์ตอนนั้นแหละเลยทำให้เริ่มเข้าสู่กระบวนการจริงๆก็คือเป็นการปรึกษากันว่าอะไรคือสิ่งที่เรารู้สึกแตกต่างคุณหมอเขาก็จะให้เราทำเทสต่างๆเพื่อที่จะดูสภาพจิตใจเราก็เริ่มต้นตั้งแต่ตอน14ได้14-15พี่เติบโตที่ต่างประเทศเลยใช่ไหมครับคือผมเกิดที่เมืองไทยแต่ว่าไปโตที่ประเทศสวีเดนคือมูฟไปตอนอายุ9ขวบก็เลยทำให้เราเรียกว่าเริ่มซึมซับวัฒนธรรมของเขาตั้งแต่ตอนนั้นเลยทางที่สวีเดนเขาข้ามเพศได้เลยเปิดกว้างเรื่องของตรงนี้ด้วยใช่ไหมจริงๆต้องบอกก่อนว่าสวีเดนสิทธิของประเทศสวีเดนค่ารักษาพยาบาลมันฟรีเลยทำให้การที่เราเป็นแบบเนี้ยไม่ตรงกับเพศสภาพของตัวเองตั้งแต่กำเนิดเนี่ยคือหนึ่งในการที่เราต้องเข้าบำบัดหรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ตรงกับสิ่งที่เราต้องการที่จะใช้ชีวิตโดยปกติเลยทำให้ค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยคือเรียกว่าศูนย์เราไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยในการที่เราเข้าพบหมอหรือรับฮอร์โมนหรือแม้กระทั่งการผ่าตัดพวกนี้จะอยู่ในกระบวนการทั้งหมดแต่ต้องบอกก่อนว่ามันอยู่ในระบบเหมือนการรักษาเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ความสวยงามมันไม่ใช่สิ่งที่เราไปเลือกว่าฉันอยากผ่าตัดหน้าอกแบบนี้ทรงนี้เพื่อความสวยงามมันคือหนึ่งในการรักษาที่ว่ามันคืออุปสรรคที่เราใช้ชีวิตปรึกษาจิตแพทย์เนี่ยเขามีการแบบพูดคุยยังไงกับเราบ้างตอนแรกเลยเนี่ยเขาก็ถามเราตรงๆเลยว่าอะไรบ้างที่ทำให้เราจะต้องแบบแปลกแยกจากคนอื่นเขาก็จะสอบถามวิธีการใช้ชีวิตของเราและสิ่งที่เราอยากจะทำไปเรื่อยๆจะบอกว่ากระบวนการกับจิตแพทย์ใช้เวลาค่อนข้างนานที่นู่นมันไม่ใช่ว่าไปปรึกษาปุ๊บคุณได้รับฮอร์โมนแบบเนี้ยไม่ใช่เขาจะดูเลยว่าเราใช้ชีวิตอยู่กับกลุ่มผู้ชายได้โดยที่ไม่มีความรู้สึกอึดอัดใจหรือเปล่าคุณโอเคไหมกับการที่เล่นกีฬาเสร็จแล้วเพื่อนผู้ชายมาแก้ผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องกีฬาถ้าคุณยืนแล้วคุณเห็นแบบอวัยวะเพศชายของเพื่อนคุณจะมีความรู้สึกอึดอัดใจไหมอะไรเงี้ยคือพวกนี้เรื่องพวกนี้จะตามมาในแต่ละครั้งที่เราไปพบจิตแพทย์ใช้ระยะเวลาประมาณเกือบปีแค่เป็นการไปหาและพูดคุยเขาต้องการปรับสภาพจิตใจกับความรู้สึกของเราก่อนว่ามันคือสิ่งที่เราแค่สับสนหรือเป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมาแต่ละครั้งที่เขาคุยปรึกษาเขาไม่มีการทำเทสนะไม่มีกระดาษอะไรทั้งสิ้นเป็นการนั่งพูดคุยเหมือนปรึกษากับเพื่อนจนเขามั่นใจแล้วว่าโอเคน่าจะต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วแหละเขาก็จะเซ็นใบอนุญาตให้เราหลังจากนั้นมาก็จะเริ่มกระบวนการโดยการเทคฮอร์โมนหรือผ่าตัดอะไรเงี้ยตามมาเป็นทีละสเต็ปขึ้นอยู่กับว่าเราร่างกายเราและความพร้อมของเราพอเราเริ่มกระบวนการไปสักพักนึงเนี่ยจริงๆเป็นการเริ่มรับฮอร์โมนแค่ระยะสั้นๆนะครับแล้วพอเราบินกลับมาเมืองไทยเนี่ยเราอยากจะเริ่มการผ่าตัดและอุปสรรคแรกของเราเลยคือหน้าอกเพราะเรามีความรู้สึกว่าสรีระแรกที่เรารู้สึกขัดใจเราเนี่ยคือหน้าอกเราแล้วก็เลยตัดสินใจหาหมอที่เมืองไทยก่อนได้ดูผลงานของคุณหมอมาเยอะแล้วเราค่อนข้างพอใจคือจะบอกว่าสวีเดนมันฟรีจริงแต่ว่าผมกังวลเรื่องความเสมือนจริงมากกว่าคือพูดง่ายๆถ้าสมมติผ่าตัดไปแล้วไม่สามารถถอดเสื้อได้หรือว่าถอดเสื้อแล้วเป็นจุดสนใจเนี่ยผมไม่ทำดีกว่าประมาณนั้นหมอที่สวีเดนนะครับเขาไม่ผ่าตัดให้เราแบบเสมือนจริงใช่ไหมคือการผ่าตัดเขาเนี่ย
เขาผ่าตัดเพราะมันเหมือนมันเป็นการรักษาให้มันตรงกับเพศสภาพเรามากกว่า ไม่ใช่เป็นการศัลยกรรมเพื่อความสวยงามถามว่าเขาทำได้ไหมเขาทำได้แต่มันไม่ใช่ว่าเราเดินเข้าไปบอกเขาว่าเราจะต้องการแบบไหนซ่อนแผลแบบไหนและแผลเราจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนเขาไม่ได้มีรูปภาพเป็น reference ให้เราดูว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้นะก็เลยทำให้เราตัดสินใจเอาที่เรามั่นใจดีกว่าเพราะการผ่าตัดมันเกิดขึ้นครั้งเดียวและผมอยากให้มันจบ ปัจจุบันทำถึงกระบวนการไหน ผมเรียกว่าตีไปแค่ 80% ดีกว่ายังไม่ 100% เพราะว่าผมยังรอพวกวัสดุอุปกรณ์ที่ผมมั่นใจว่ามันสามารถตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตเราได้มากกว่าขอถามเรื่องของแฟนบ้างดีกว่าครับ ไปเจอกันได้ยังไงครับ จริงๆผมกับแฟนเจอกันตั้งแต่อายุ 13 คือสมัยก่อนเนี่ยห้องแชทมันจะบูมเนาะไม่ว่าจะเป็นMSN หรือว่า Perch หรืออะไรพวกนี้คือโลกออนไลน์กับการที่คุยกับคนข้ามประเทศมันค่อนข้างง่าย เมื่อก่อนมันยังไม่มี Facebook ผมก็เจอกับแฟนในออนไลน์เลยด้วยความที่ผมบินมาไทยทุกปีก็ได้ตัดสินใจเจอกันก็มันเหมือนช่วงวัยรุ่นนะครับ Poppy Love เจอกันแล้วมันก็รู้สึกถูกใจอะไรประมาณนี้ก็เลยคบกันตั้งแต่นั้นมาแต่ว่าระหว่างที่คบกันเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราคบกันอายุ 13 แล้วเราคบกันมาตลอดจนถึงอายุ 30 กว่านี่ไม่ใช่มันมีรักเลิกเหมือนวัยรุ่นทั่วไปเลยมันรักเหมือนวัยรุ่นที่มีระยะทางเป็นตัวปัญหาผมกลับสวีเดนทุกทีเราเลิกกันทุกครั้งอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยตลอดทุกปีอย่างเงี้ยเหรอครับใช่ครับคือคบกันตอนมาไทยกลับไปสวีเดนปุ๊บห่างกันเริ่มเลิกกันอีกแล้วแต่เลิกกันโดยที่ไม่เคยบอกเลิกกันโดยที่ต่างคนต่างมีหน้าที่ต้องทำคนนั้นต้องเรียนคนนี้ต้องทำงานเงียบๆกันไปแต่ข้อสัญญาที่เราให้กันไว้ก็คือถ้าเจอใครที่ถูกใจแล้วคิดว่าใช่คบเลยคือไม่มีการปิดกั้นด้วยสถานะของความเป็นแฟนและช่วงที่เรากลับไปที่สวีเดนนะช่วงที่แบบรักๆเลิกช่วงนั้นเราก็มีด้วยใช่ไหมใช่ครับต่างคนต่างมีคนของตัวเองตลอดแต่ทุกครั้งที่กลับมาไทยคือทุกคนจะหันหลังให้กับคนของตัวเองเพื่อที่จะกลับมาคุยกันมาคบกันมาเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนความรักมันยังไม่ลงตัวพูดง่ายๆถ้าเรายังไม่ได้อยู่นี่อยู่กับที่อ่ะมันไม่สามารถรับใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตได้อย่าง 100% มันยังไม่สามารถเริ่มชีวิตคู่ได้ประมาณนั้นมากกว่าได้ข่าวว่าเจ้าชู้มาก่อนด้วยใช่ไหมครับอาจจะเป็นเรื่องปกติวัยนั้นนะแล้วด้วยความที่อัตลักษณ์ของเรายังเป็นทอมมันทำให้การเข้าหาใครสักคนหนึ่งผมว่ามันง่ายกว่าตอนที่ผมเป็นทานพอเราเป็นทอมเรารู้แล้วคนที่เราชอบก็คือดี้เนาะทอมกับดี้เจอกันมันไม่ต้องบอกว่าคุณคือเพศอะไรแล้วมันก็คบกันง่ายพอคบกันง่ายเสร็จมันเลยทำให้ความขี้เหงาของวัยอ่ะทำให้เราคบได้หลายคนประมาณนั้นครับแล้วช่วงที่อยู่ต่างประเทศอันนี้ส่วนใหญ่เขาจะพวกเรื่องเกี่ยวกับเพศอย่างเงี้ยยังไงโอ้จริงๆผมจะบอกว่าตอนอยู่ต่างประเทศเวลาผมคบใครผมไม่มีปัญหาอะไรเลยคือหมายถึงว่าผมสามารถคบได้ทั้งผู้หญิงหรือเป็นเลสเบี้ยนหรืออะไรพวกนี้เพราะว่าเวลาเราเจอกันเราคบกันคือเขาเป็นผู้หญิงอ่ะเราชอบแล้วแต่แตกต่างมากกับการที่พอเราบินมาไทยแค่ไปมาเที่ยวนะเที่ยวแค่แบบเดือนนึง2 เดือนอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าเราเดินไปหาผู้หญิงแล้วเราบอกว่าเฮ้ยเราชอบคุณอ่ะมันไม่ได้ตอนที่อยู่ที่สวีเดนอ่ะมันไม่มีเพศเป็นตัวกำหนดเลยที่มาไทยอ่ะคือเพศเป็นตัวกำหนดมันไม่ใช่เรานะที่กำหนดแต่เป็นฝั่งตรงข้ามที่เป็นคนกำหนดว่าฉันคือดี้ฉันคบทอมถ้าฉันเป็นดี้แล้วฉันจะคบคุณในอัตลักษณ์ที่คุณเป็นแบบเนี้ยฉันคบผู้ชายดีกว่าอะไรประมาณนี้คำพูดพวกนี้มันจะตามมาเลยทำให้เราค่อนข้างมีกำแพงนิดนึงกับการที่จะเข้าหาใครแล้วมาเริ่มแบบใช้สถานะคำว่าแฟนหรือว่าจริงจังกับคนเนี้ยเมื่อไหร่เมื่อตอนไหนจริงๆคำว่าแฟนผมใช้มาโดยตลอดคือมันต้องบอกคนอื่นเนาะว่าเอ้ยเรามีแฟนนะถ้าจะคุยกับเรามีแฟนนะอันนี้เราใช้มาโดยตลอดตั้งแต่อายุ13อ่ะเราจะบอกเสมอว่าเรามีแฟนแต่ถ้าคนใหม่ที่เข้ามาก็ต้องยอมรับว่าคนนี้คือแฟนคนหลักแล้วถ้าสมมติวันนึงเราไปด้วยกันได้ดีจริงๆเราก็อาจจะเลิกกับแฟนเก่านะอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเรียกว่าใช้ชีวิตร่วมกันจริงๆอ่ะหลังผมอายุ21คือตอนที่เรามาผ่าตัดที่เมืองไทยปุ๊บเนี่ยเราตัดสินใจเลยว่าถ้ากลับสวีเดนอีกรอบเนี่ยได้เลิกกันแน่ๆเลยแล้วอยากจะกลับไปใช้ชีวิตที่นู่นอีกไหมหรืออยากจะใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยก็ตอนนั้นก็เป็นตัวตัดสินใจของผมเลยว่าถ้าจะอยู่เมืองไทยก็เลือกคบคนนี้แหละก็เลยตอนนั้นก็เลยตัดสินใจอยู่เมืองไทยเลยมีเวลากลับไปสวีเดนแค่เดือนเดียวเพื่อทิ้งทุกอย่าง12 ปีนะเพื่อแบบเก็บของลงเรือทำเรื่องขายธุรกิจทำทุกอย่างผมทำทุกอย่างเสร็จภายใน1 เดือนอะไรที่เราทำให้เราตัดสินใจว่าเนี่ยอยู่กับคนเนี้ยเพราะในระยะเวลาที่ผ่านมามันก็คบเลิกเราก็มีแวะเวียนไปหาคนอื่นทำไมสุดท้ายก็ต้องมาจบที่คนนี้ทุกทีเพราะมันคิดคล้ายๆกันแบบนี้แหละคือว่ามันคิดว่าทำไมมันถึงยังหลุดจากคนนี้ไม่ได้สักทีแล้วก็เรายังไม่เคยบอกเลิกกันสักครั้งเหมือนหนังสือเล่มเดิมมันยังไม่ถึงจุดจบสักทีแล้วไม่รู้ด้วยว่ามันจะมีจุดจบหรือเปล่าแล้วแชปเตอร์ต่อๆไปบทต่อๆไปมันจะเป็นยังไงเหมือนเราแบบอยากรู้แล้วว่าถ้าได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจริงๆเขาจะเป็นคนที่ใช่หรือเปล่ามันรู้ไม่ได้จากการที่คบโดยที่มีระยะทางเป็นตัวกั้นมันต้องลองอยู่ด้วยกันก็เลยตัดสินใจตอนนั้นเลยว่าลองอยู่ใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็เลิกมันจะมีช่วงที่พี่บอกนะช่วงสัญญาณอันตรายของชีวิตคู่เคยคิดว่าถ้าฉันไม่ได้มีลูกเลิกกันแน่นอน
ตอนมันเป็นแฟนกันเนี่ยมันไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมันไม่ได้เห็นกัน24ชั่วโมงแต่พอมันได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตั้งแต่อายุ21อ่ะผมอยู่กันมาเกือบผมว่า 7-8 ปีได้อยู่ด้วยกันทุกวันตั้งแต่เช้าจนเย็นก่อนนอนทุกวันมองหน้ากันมันก็รู้แล้วว่าเขาต้องการอะไรเขาอยากจะกินอะไรเขาจะพูดอะไรมันเลยทำให้เราเริ่มไม่สนทนากันอ่ะเพราะว่าตื่นเช้ายังตื่นเช้าแล้วรู้ละวิถีชีวิตของเขาคืออะไรเราเตรียมให้เขาเตรียมให้ต่างคนต่างแทบไม่ได้พูดกันมันเป็นการกระทำที่ทำสื่อกันอ่ะมันเริ่มเกิดความเคยชินความเบื่อเริ่มเข้ามาแล้วก็เริ่มมองหน้ากันนะว่าหรือมันไปได้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยต่างคนก็ต่างแบบลองเปิดใจดูไหมคุยกับคนอื่นดูไหมผมก็ปล่อยเขาคุยกับคนอื่นผมก็ไปคุยกับคนอื่นต่างคนต่างคุยกับคนอื่นเพื่อดูว่าจริงๆแล้วว่าเราอาจจะอยู่ด้วยกันแค่ความผูกพันหรือเปล่าแต่ท้ายที่สุดบทสรุปมันก็คือมันก็ยังคงโทรกลับมาถามว่าเธอเป็นยังไงบ้างมันยังมีการไถ่ถามกันตลอดจนเรามีความรู้สึกว่าเราแค่คิดกันไปเองหรือเปล่าแต่เราทำให้ความรักของเรามันจืดไปเองเพราะเราแค่ไม่คุยกันก็เลยทำให้เราตัดสินใจว่าเป้าหมายของเรามันขาดหายไปเลยทำให้เราไม่มีแรงผลักดันเพราะฉะนั้นเรามาสร้างเป้าหมายกันเถอะเป้าหมายแรกผมบอกเลยว่าเราต้องมีธุรกิจไม่งั้นเราไม่โตชีวิตคู่เราก็จะอยู่แค่ตรงเนี้ยเป้าหมายที่2ก็คือผมต้องมีลูกผมคุยกับเขาตรงๆเลยเราก็โอเคงั้นเราก็มาพิชิตเป้าหมายแรกกันดูเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะบอกว่าสิ่งที่ทำให้เราเป็นเส้นตรงคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับผมตอนนั้นสัญญาณอันตรายสำหรับตัวผมเองล่ะ แล้วเราเริ่มตัดสินใจที่คุยเรื่องลูกกันเมื่อไหร่หลังจากธุรกิจเปิดได้ประมาณ2 ปีเราเริ่มมองว่าเราเลี้ยงดูพ่อแม่เราได้เราเลี้ยงดูตัวเองได้เรามีบ้านมีรถได้สำหรับผมเองไฟมันเริ่มมอดผมต้องหาแรงบันดาลใจใหม่ขึ้นมาแล้วเป้าหมายของผมตั้งใจจะมีลูกอยู่แล้วผมเลยคิดว่าตัวเราเองน่าจะพร้อมละในตอนนี้กับการที่จะเติมไฟให้ตัวเองแล้วก็อยากทำให้ครอบครัวของตัวเองเนี่ยมันเรียกว่าสมบูรณ์มากที่สุดเท่าที่ผมเคยตั้งเป้าไว้ก็เลยคุยกับแฟนแต่แฟนผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างรักอิสระไม่ได้ชอบเด็กขนาดที่ว่าจะเอาเด็กมาเลี้ยงอยู่ที่บ้านด้วยซ้ำเขาปฏิเสธตลอดมันมีจุดพลิกผันอยู่อย่างหนึ่งตรงที่เป็นเรื่องครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องฝ่ายแม่ผมและฝ่ายแม่เขาเองก็อยากให้เรามีทายาทเพราะว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ยไม่รู้จะทำเพื่อใครผมก็คิดได้ว่ามันจริงแต่แฟนผมเนี่ยอยากใช้ชีวิตไปไหนก็ได้โดยที่ไม่ต้องมีพันธะต้องโน้มน้าวกันอยู่เป็นปีจนแฟนตัดสินใจว่าฉันก็โตพอที่ฉันจะพร้อมแล้วแหละอะไรประมาณเนี้ยก็เลยเริ่มต้นหลังจากนั้นได้ประมาณ3 ปีหลังจากที่ธุรกิจเจริญเติบโตมาได้ช่วงที่เริ่มตัดสินใจว่าฉันเนี่ยจะมีลูกแล้วคือช่วงประมาณอายุเท่าไหร่แล้วก็27-28เริ่มคุยกันจริงจังแต่เริ่มกระบวนการทำจริงๆตอนอายุ30ขึ้นเลข3แล้วก็เริ่มเข้ากระบวนการจริงๆจังๆนอกนั้นคือเป็นการวางแผนเตรียมตัวทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการบ้านต้องพร้อมต้องตกแต่งเสร็จแล้วหรืออะไรพวกนี้ประมาณนั้นก็มีเรื่องของหมอดูด้วยใช่ไหมที่แบบก่อนที่จะมีลูกใช่คือผมจริงๆผมไม่เคยเชื่อเรื่องหมอดูอยู่แล้วแต่ว่าหมอดูคนนี้ดูเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจมาโดยตลอดผมไม่เคยให้เขาดูเรื่องอื่นเลยเรื่องธุรกิจล้วนๆวันนั้นตัดสินใจไปดูเรื่องธุรกิจเหมือนเดิมแล้วเขาดันเปิดไพ่ออกมาว่ามันมีไพ่เด็กขึ้นมาหมอดูหันมาถามว่าทำไมไม่ปล่อยให้มีลูกสักทีผมก็เลิกลักกับแฟนแล้วจะบอกหมอดูยังไงดีวะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะมันไม่ง่ายขนาดนั้นจนแบบเปิดอีกรอบนึงก็ยังมีไพ่เด็กขึ้นมาอีกหมอดูบอกว่าเนี่ยรู้ไหมว่าถ้าเด็กได้มาเกิดกับครอบครัวเนี่ยนะภายในปีนี้ก็คือเหมือนกับว่าต้องคลอดไม่เกินปีหน้าเขาจะมาหนุนเรื่องธุรกิจเรามากเลยผมก็เริ่มหันหน้ามาหาแฟนแล้วบอกเขาไหมแฟนก็คุยกับเขาเลยผมก็เลยไม่รู้ใช่ไหมคือจริงๆเขาดูให้ผมมาตั้งนานแล้วตอนที่ดูครั้งแรกให้แบบประชาชนเขาไปแต่ด้วยความที่มันหลายปีเขาอาจจะลืมผมก็เลยบอกหมอดูว่าผมเป็นนางสาวนะหมอดูเขาก็แบบก็ว่าแล้วว่าทำไมมันถึงแบบเลิกลักกันอยู่2 คนอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าคิดจะมีลูกไหมบอกคิดเชื่อไหมถ้าทำปีเนี้ยติด 100% ผมก็แบบจากที่ลังเลเพราะว่ามันใช้เงินเยอะเนาะทำครั้งหนึ่งไม่ติดก็ต้องจ่ายซ้ำก้อนเดิมๆผมก็เลยสะกิดแฟนเฮ้ยธุรกิจดีนะเว้ยเอาเปล่าคือหาคนมาช่วยซัพพอร์ตตัวเราเองด้วยง่ายไหนจะพ่อแม่แล้วก็หมอดูอีกคนช่วยหน่อยละกันอะไรเงี้ยคุยกับหมอดูได้1 เดือนปุ๊บเดือนถัดมาก็เริ่มกระบวนการตั้งแต่เดือนนั้นเป็นต้นมาเลยกระบวนการมีลูกเนี่ยพี่เริ่มจากอะไรเก็บไข่จริงๆเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าวิธีการของแต่ละคนมันจะแตกต่างกันตรงที่ว่าเราจะใช้ไข่ตัวเองหรือเราจะให้แฟนเป็นคนท้องโดยใช้ไข่เขาตั้งแต่ต้นของผมเนี่ยจริงๆตอนที่เดินไปหาหมอเนี่ยผมบอกหมอว่าผมไม่ซีเรียสลูกจะเป็นลูกเขา 100% ผมไม่ซีเรียสแค่ขอว่าได้มีเขาอยู่ในชีวิตและผมได้อยู่ในชีวิตเขาตั้งแต่เขาเกิดแค่นั้นพอคุณหมอให้พูดให้ผมชะงักขึ้นมาอยู่อย่างหนึ่งว่าไม่คิดจะให้โอกาสตัวเองหน่อยหรอนั่นแหละทำให้ผมแบบยังไม่ได้ลองเลยว่ะอะไรเงี้ยเลยตัดสินใจว่าลองก็ได้คุณหมอก็เลยจัดการพาผมไปตรวจเลือดว่าร่างกายเรายังพอที่จะสามารถสร้างฮอร์โมนและผลิตไข่ได้อยู่ไหมรังไข่ยังทำงานได้อยู่หรือเปล่าสรุปก็คือยังพอมีโอกาสคุณหมอไม่ได้บอกว่าได้ 100% คุณหมอแค่บอกยังพอมีโอกาสนั่นหมายความว่าผมต้องฉีดยากระตุ้นไข่แล้วก็ follow กับคุณหมอทุกวันผมต้องไปหาหมอเพื่อตรวจเลือดตัวเองทุกวันว่ายาที่ใช้ไปปริมาณเท่านี้เพียงพอที่จะกู้ระบบภายในกลับคืนมาได้ไหมสรุปก็คือมันไม่พอวันที่2คุณหมอเพิ่มโดสวันที่3คุณหมอเพิ่มโดสสรุปก็คือผมไปจบที่โดสที่แม็กซิมัมที่สุดแล้วคือถ้าให้มากกว่านี้เป็นอันตรายคุณหมอบอกว่าให้ได้มากเท่านี้ได้คือได้
ไข่ไม่ตกก็คือต้องเปลี่ยนนะสรุปก็คือมันได้ผมได้ไข่มาทั้งหมด5 ฟองซึ่งเป็นไข่ที่น้อยมากเพราะว่าโดยปกติผู้หญิงทั่วไปถ้าอายุเท่าผมเนี่ยจะต้องได้ไข่ประมาณ 20-40 ฟองแต่ผมได้แค่5 ฟอง5 ฟองนี้ไม่รู้ด้วยว่าสมบูรณ์หรือเปล่าแต่ก็ตัดสินใจว่าลองดูยอมเสียเงินก้อนทีละสเต็ปเพื่อลองดูว่าของเราจะสามารถมีประสิทธิภาพเพียงพอไหม แล้วช่วงเก็บไข่นี่ผ่านการเทคฮอร์โมนมากี่ปีละน่าจะ5 ปีได้ 5 ปี นั่นหมายความว่าผมต้องหยุดฮอร์โมนจนประจำเดือนมาผมหยุดประมาณ6 เดือนประจำเดือนถึงมาวันแรกนิดเดียวปุ๊บโทรหาหมอทันทีเลยคุณหมอก็ถึงนัดเราไปฉีดยากระตุ้นไข่ จะมีช่วงที่แบบดาวช่วงนั้นแบบความรู้สึกเป็นยังไงบ้างใช่การหยุดเทคฮอร์โมนเนี่ยมันเหมือนคนวัยทองนะคือมันจะมีความรู้สึกอะไรก็ไม่ถูกใจเบื่อหน่ายบางครั้งก็มีความรู้สึกว่าไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรบางอารมณ์มีถึงขั้นแบบเหมือนไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อเหมือนกับอยู่ดีมันก็ดาวไปเองมันนอยไปเองกระทบคนรอบข้างไปหมดเลยอ่ะไม่ว่ากระทั่งแบบแฟนหรือพ่อแม่หรืออะไรเงี้ยเหวี่ยงเขาโดยที่มันแบบไม่มีสาเหตุอ่ะเรื่องเล็กๆกลายเป็นเรื่องใหญ่ไปเลยอะไรเงี้ยครับแรงผลักดันที่ดีที่สุดก็คือแฟนนั่นแหละเพราะว่าจริงๆคือแฟนผมเขาเป็นคนที่พูดตรงโอ้คนไม่เป็นเราเสียใจมาคือเขาไม่ใช่โอ้คือเขาเป็นคนมีเหตุผลนะแต่คือเขาจะพูดผงผางประมาณนั้นเขาก็พูดแค่ว่าเธอทนแค่ไม่กี่เดือนอะแต่ฉันต้องทนอุ้มท้องอีก9 เดือนอะแค่นี้เธอทนไม่ได้เหรอท้องก็ไม่ได้ใหญ่ขึ้นนะเว้ยของเขาว่าต้องแบกน้ำหนักเด็กอีกกี่โลอยากมีลูกแต่แค่นี้ผ่านไม่ได้จะมีลูกเหรออะไรเงี้ยก็เลยทำให้เราตัดสินใจแบบปลงตัวเองอารมณ์ยังมีอยู่แต่ไม่แสดงออกให้คนรอบข้างเขารู้สึกของผมเนี่ยคือเก็บไข่ตัวเองเก็บไข่ตัวเองเสร็จปุ๊บเนี่ยระยะการเก็บไข่เราจะมีระยะเวลากระตุ้นแค่10 วันคือทุกอย่างต้องทำแบบคอนติเนียต่อเนื่องกันไปเลยผมไม่ได้หยุดขั้นตอนไหนเลยเก็บไข่เสร็จปุ๊บได้ไข่ออกมาทางแลบก็จะเช็คเลยว่าไข่สมบูรณ์กี่ฟองเขาก็จะเอาอสุจิที่เขาคัดแล้วที่สมบูรณ์เนี่ยมาเพาะรวมกับไข่ในถาดทดลองในหลอดทดลองห้องแลบเพื่อที่จะให้เขาเกิดการปฏิสนธิกันแล้วคุณหมอก็จะเฝ้าดูการเจริญเติบโตของไข่แต่ละฟองว่าเจริญเติบโตตามมาตรฐานไหมปกติไหมมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าหรือหยุดการเจริญเติบโตไหมระยะเวลาตรงนี้ใช้เวลาแค่5 วันนั่นหมายความว่าคุณมีเวลาลุ้นว่าลูกคุณเนี่ยจะเป็นตัวอ่อนไหมแค่5 วันเกิน5 วันทุกอย่างคือศูนย์เครียดทุกวันเพราะว่าไข่ฟองแรกการแบ่งเซลล์ช้าฟองที่2แบ่งเซลล์ไม่เป็นคู่เหลือ3 ฟองที่แบ่งเซลล์ปกติแต่มีเวลาเหลืออีก4 วันในการที่ให้เขาแข่งกันแบ่งตัวพอครบ5 วันเนี่ยจะกลายเป็นตัวอ่อนทันทีเลยผมก็เฝ้าถามทุกวันจนถึงวันที่5ตอนนั้นถอดใจแล้วช่างมันเถอะไม่ได้แน่ๆต้องทำใหม่หมดตั้งแต่ต้นพอถึงวันที่5ปุ๊บหมอโทรมาวันแรกบอกขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณได้ตัวอ่อนเกรด AA ก็คือได้แต่เหลือแค่ตัวเดียว4 ตัวที่เหลือคือเสียหมดเลยคือตัวสุดท้ายเลยตัวสุดท้ายคุณหมอจะถามเราเลยว่าสเต็ปต่อไปจะดำเนินต่อไหมความเสี่ยงทำไมเขาถึงต้องใส่2ใส่2มักจะหลุด1แต่ถ้าเราใส่ไป1การที่ใส่ครั้งเนี้ยเป็นค่าใช้จ่ายอีกก้อนหนึ่งมันอาจจะศูนย์ไปเลยผมก็เลยบอกว่าผมขอวัดดวงใส่ไปเลยฟองเดียวฟองนั้นแหละถ้าเขาจะมาเป็นลูกผมมันต้องติดคุณหมอก็เลยใส่ไปนั้นก็รอลุ้นอีกประมาณ 7-14 วันรกเขาจะเกาะไหมถ้ารกเขาเกาะนั่นหมายความว่าเขาพร้อมที่จะเจริญเติบโตต้องบอกว่าทุกอย่างมันต่อเนื่องในระยะเวลาสั้นเนาะช่วงเวลานั้นคือเราโทรหาทุกที่เลยไปจี้กับหมอดูจาก5เหลือแค่1นะแล้วจาก1เนี่ยมีเวลาลุ้นอีก7 วันจะติดจริงๆหรอหมอดูก็บอกว่าเชื่อสิมันก็มีเรื่องให้ไม่เชื่ออีกพอผ่านไป7 วันแฟนมีอาการเลือดไหลผมก็ว่าแล้วลูกกูไปแล้วบอกเลยหมอครับไม่น่าจะอยู่แล้วนะอะไรเงี้ยหมอดูบอกว่ารอก่อนใจเย็นๆพอแฟนมีภาวะเลือดออกวิ่งเข้าหาโรงพยาบาลพอไปหาโรงพยาบาลปุ๊บคุณหมอก็บอกว่าใจร้อนเกินไปที่เขาเลือดออกมันแค่นิดเดียวแต่เหตุผลที่มันเลือดออกมันมีหลายปัจจัยแต่ปัจจัยที่คุณหมอเขาอัลตราซาวด์ดูเนี่ยมันคือเด็กเอารกไปเกาะมันเลยทำให้เส้นเลือดฝอยในมดลูกของแฟนหรือรังไข่เนี่ยผมไม่แน่ใจนะมันเกิดการขาดมันเลยทำให้เลือดออกไม่เลือดอันนั้นไม่ได้ออกมาเพราะว่าเด็กแต่มันเลือดออกจากเส้นเลือดฝอยของแฟนนั่นหมายความว่าการที่เลือดออกนี่คือดีใช่ไหมเขาบอกใช่นั่นหมายว่าเขาเกาะไงโล่งใจละตอนนั้นแต่มันก็มีบทพิสูจน์มาเรื่อยๆครับพอผ่านไปได้2 เดือนแฟนมีภาวะแท้งคุกคามแฟนต้องไปนอนเป็นผักอยู่ในโรงพยาบาลเลยไม่ว่าจะปัสสาวะอุจจาระทุกอย่างต้องนอนนิ่งๆและอยู่บนเตียงพยาบาลทำให้หมดเลยขยับไม่ได้อัลตราซาวด์ก็เจอรกมีรอยเลือดออกนิดนึงพอผ่านขั้นตอนนั้นมาได้เสร็จแฟนก็มีอาการขาบวมมากๆเลยก็ต้องเข้าหาหมออีกว่ามีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงหรือเปล่าเพราะว่าผู้หญิงตั้งครรภ์ส่วนใหญ่จะมีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงหรือพูดง่ายๆคือเหมือนเบาหวานถ้ามีภาวะเบาหวานขึ้นมาก็มีปัญหากับเด็กอีกพูดง่ายๆคือตลอด7-8-9 เดือนที่ผ่านมาไม่ได้นอนหลับแบบสนิทใจเลยเพราะว่าไม่รู้ว่ากลางคืนแฟนจะเป็นอะไรไหมไม่รู้ว่าตื่นเช้ามาจะเจออะไรอีกหรือเปล่าเครียดเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยเพราะว่ามันเหมือนกับค่าใช้จ่ายมันจะงอกเงยทุกครั้งที่เราเข้าหาหมอมันไม่เหมือนกับว่าฝากคันทุกๆ3 เดือนเราไปหาหมอแต่คือเราหาหมอทุกอาทิตย์แล้วทุกอาทิตย์เนี่ยขั้นต่ำก็คือ 10,000 บาทต้องปลิวละอัลตราซาวด์ 3,000 ค่ายา 7-8,000แล้วต้องทำอย่างเงี้ยไปจนกว่าแฟนจะคลอดช่วงนั้นก็เลยแบบเครียดแต่เวลาเราเครียดเราจะไม่พูดกับแฟนสิ่งเดียวที่ทำให้เด็กอยู่ได้ก็คือแฟนต้องอารมณ์ดีตลอดเวลา
ผมก็จะพาแฟนเที่ยวตลอดงานก็ปล่อยให้ลูกน้องทำเลยเพื่อที่ว่าให้เขาสุขภาพดีถ้าสุขภาพจิตเขาดีลูกในท้องสุขภาพจิตดีไปด้วยแล้วก็ผมเชื่อว่ามันจะทำให้เขาแบบแข็งแรงด้วยผมก็เก็บความเครียดนั้นไว้แล้วก็ไประบายกับแม่ผมอย่างเดียวเลยโทรอย่างเดียวเครียดอีกแล้วแม่เครียดอีกแล้วเครียดอีกแล้วแต่คือจะไม่พูดกับแฟนว่าเราเครียดอะไรสามารถบอกค่าใช้จ่ายได้ไหมครับว่าตั้งแต่เก็บไข่จนแบบผสมตัวอ่อนอะไรเงี้ยถ้าเก็บไข่จนผสมตัวอ่อนของผมหมดไปประมาณ 500,000 ไปเกือบ600,000แค่600,000นี่คือแค่แบบเอาแค่ให้เด็กอยู่ในท้องได้อะแค่นั้นนะทำลูกนะเราต้องเตรียมค่าใช้จ่ายไว้เท่าไหร่ที่แบบเอาให้อุ่นใจสำหรับผมนะผมว่า1.2 ล้าน1.2 ล้านจนเด็กคลอดนะจนเด็กคลอดเพราะว่ามันจะมีเรื่องการฝากครรภ์ค่าใช้จ่ายในโรงพยาบาลที่เราซื้อเป็นแพ็กเกจในการที่คลอดแล้วก็เด็กคลอดออกมาไม่ใช่ทุกคนนะที่จะต้องอยู่ในตู้ไอ้ไฟสีฟ้าผมก็ไม่รู้ว่าเรียกตู้อะไรเหมือนกันเหมือนกับเด็กตัวเหลืองต้องใช้ไฟสีฟ้าส่องในตู้กระจกอะแต่ถ้าต้องใช้มันคืนละ 20,000ก็ต้องเตรียมตรงนั้นไว้ด้วยเพราะว่าฉุกเฉินขึ้นมามันจะวิ่งหาตอนนั้นมันไม่ทันตอนที่ผมคุยกับแม่ผมก็บอกแบบนี้ว่าเงินเยอะนะลูกไม่แพงหรอกลูกนี่แค่จุดเริ่มต้นนะต่อไปมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะกว่านี้อีกเพราะฉะนั้นแค่ล้านเดียวอ่ะมันคือแค่ล้านเดียวจริงๆจริงๆผมไม่ได้มีตังค์ตั้งแต่ต้นด้วยนะคือเงินเก็บที่ผมจะทำการผ่าตัดในการคอนติเนียกับร่างกายของตัวเองแต่เราก็ควักออกมาจากทุกก้อนที่เราสำรองไว้อะเอามาหมดเพื่อลงของลูกหมดเลยอย่างที่บอกมันเดินเรื่องมาแล้วแฟนเจอภาวะนั้นภาวะนี้มันถอยไม่ได้ไงเราไม่อยากเปลี่ยนหมอเราเหมือนทุ่มเทไปแล้วครึ่งทางจ่ายเงินมาแพงแล้วครึ่งทางถ้าเราเปลี่ยนหมอเราไม่รู้ว่าคุณหมอคนอื่นจะเข้าใจขั้นตอนตั้งแต่ต้นที่เราทำกันมาหรือเปล่าก็เลยทำให้เราแบบหลับหูหลับตาไปดีกว่าช่วงที่แบบว่าหวุดหวิดเนาะระหว่างที่เก็บไข่อ่ะจะไม่รอดและจะไม่ได้แล้วช่วงนั้นเราก็เสียเงินไปเยอะพอสมควรตอนนั้นประมาณ3ตอนนั้น300,000แล้วคือเอาจริงแค่ฉีดยากระตุ้นไข่ของตัวเองเก็บไป5 ฟองเนี่ยขั้นตอนเดียวผมหมดไป180,000เคยท้อไหมครับตอนนั้นหรอมันเตรียมเงินมาแล้วไงมันเตรียมว่าก้อนเนี้ยยอมเสียเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่เกิน600,000ไม่เป็นไรมาท้อตอนที่600,000แล้วแหละหาเงินจากไหนวะตอนนั้นเครียดแล้วแต่แฟนอุ้มท้องแล้วไงลูก3 เดือนแล้วไงเงิน600,000จ่ายไปแล้วมันก็ต้องหามันหยุดไม่ได้แล้วมันต้องหาวิ่งหาทุกทางโดยที่เอาเงินสำรองตรงนั้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหมุนกลับไปคืนบริษัทตัวเองอะไรประมาณนี้คือทำทุกทางเพื่อที่จะให้มันจบกระบวนการนี้มาก่อนที่จะมีลูกได้ข่าวว่าฝ่าฟันอุปสรรคมามากมายในเรื่องของครอบครัวใช่อย่างที่บอกคือเราคบกันตั้งแต่อายุ13อ่ะแม่ผมมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วคือเขารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นอะไรไงแต่แม่แฟนเนี่ยเขามองว่าทอมกับดี้เป็นเด็กคบกันวัยรุ่นเดี๋ยวพอเลิกแล้วพอลูกเราโตลูกเราแต่งงานมีครอบครัวเขาก็เลยไม่ได้ห้ามในตอนที่เราเป็นเด็กแต่เราคอนติเนียกันมาไงคอนติเนียกันจน20 กว่าแล้วพอแม่เขามาเจอเราตอน20 กว่าเนี่ยปฏิเสธเราทันทีคืออดีตเขารับได้เพราะรับหูรับตาว่าเหมือนเพื่อนลูกสาวแต่พอลูกสาวอายุ20 กว่าเขาก็คาดหวังให้ลูกแต่งงานมีครอบครัวกับผู้ชายถ้าให้ลูกสาวคบกับเราต่อไปเนี่ยอนาคตลูกสาวเขาไม่ได้แต่งงานแน่เราเข้าบ้านเขาไม่ได้ไม่มองหน้าเราคุยไม่ได้เลยพูดง่ายๆคือตัดขาดกันถาวรแต่ลูกเขาไม่อยู่กับเราแล้วนะแต่คือแม่เขาไม่รู้แม่เขาเข้าใจว่าลูกเขาแบบทำงานที่บริษัทแล้วก็อยู่คอนโดคนเดียวอะไรประมาณนั้นแต่จุดเปลี่ยนผ่านมันคือแม่เขาเกิดหกล้มแล้วขาหักแล้วไม่มีคนดูแลคุณแม่เขาแล้วไงเราขับรถไปรับแม่เขาตอนนั้นแม่เขาทำอะไรไม่ได้เหมือนน้ำท่วมปากขาหักอยู่ไม่เต็มใจจะมาด้วยแต่ก็ต้องมาอะไรเงี้ยผมก็รับเขามาอยู่ที่บ้านตอนนั้นแหละจากอคติของเขาที่มีเขาไม่เคยจะมาดูแลไม่เคยจะมาอยากมองเห็นว่าเราใช้ชีวิตกันยังไงเหมือนต้องจำใจเห็นพอเขาเห็นว่าวิธีการเราดูแลลูกเขายังไงดูแลเขายังไงเวลาออกไปข้างนอกอัตลักษณ์เราเป็นแบบนี้แล้วการที่เราทรีตแฟนเราคนอื่นไม่ได้มองว่าเราเป็นเพศเดียวกันแม่เขาก็เริ่มมีทิฐิน้อยลงเราไม่ได้เริ่มมีความรู้สึกว่ามันแบบผิดปกติเวลาเราเทคแคร์แม่เขาคือเราก็เทคแคร์เหมือนผู้ชายเทคแคร์อุ้มแม่เขาขึ้นรถเข็นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้เหมือนผู้หญิงดูแลนะแล้วก็เขาเห็นว่าธุรกิจที่ทำร่วมกันเนี่ยไปได้ด้วยดีไม่มีปัญหาเขาเลยมองว่ามันก็มีอนาคตนี่หว่าดูแลแม่ก็ดูแลได้นี่หว่าไปข้างนอกก็ไม่ได้ทำให้เป็นขี้ปากคนอื่นนี่หว่าต้องเข้าใจก่อนว่าคนเป็นแม่ของคนมีลูกสาวแค่คนเดียวเนี่ยค่อนข้างซีเรียสขี้ปากเพื่อนบ้านขี้ปากญาติต่างจังหวัดนู่นนี่นั่นเลยทำให้เขาเนี่ยเริ่มมองข้ามตรงนั้นแล้วพอมามีลูกได้อีกจนถึงทุกวันนี้ผ่านมาได้ประมาณ6 ปีแล้วที่เขามาอยู่กับผมต่างจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคือเขาก็กลายเป็นแม่บ้านที่คอยทำทุกอย่างในบ้านแม้กระทั่งซักเสื้อผ้าของผมทำอาหารให้ผมทุกเช้าคือทุกอย่างทำหมดเลยจากคือแบบเกลียดว่าง่ายคือเกลียดคนเนี้ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วก็ถ้าญาติจะพูดอะไรเขาไม่แคร์เราสามารถทำให้ทัศนคติเขาเปลี่ยนได้จากอะไรจากเวลาและการกระทำของตัวเราเองการที่เราพิสูจน์ตัวเราเองด้วยกับเรากับครอบครัวเราแล้วก็กับแม่เขาแล้วก็เราก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นด้วยว่ามันทำให้ชีวิตครอบครัวของเราที่เหมือนตอนแรกจะเลิกกับแฟนมันเลิกกันยากขึ้นแหละพูดง่ายๆคือเมื่อก่อนผมซีเรียสว่าการไม่มีใบทะเบียนสมรสสำหรับผมมันทำให้คนเราเลิกกันง่ายอันนั้นคือทัศนคติของผมนะเพราะว่ามันไม่มีตัวผูกมัดแต่พอครอบครัวมันเป็นหนึ่งเดียวกันปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยสำคัญกว่ามันเลยทำให้ผมกับแฟนเนี่ยไม่มีความคิดที่จะเลิกกันพอยิ่งมีลูกปุ๊บเนี่ยมันเหมือนเรามีเป้าหมายร่วมกันเป็นข้อๆมาเรื่อยๆในทุกๆเดือนทุกๆปีก็เลยทำให้แบบมันประคองกันมาได้พูดถึงกฎหมายตอนนี้กฎหมายไทยพร้อมที่แบบว่าให้ชาว LGBTQ เนี่ยมีบุตรไหม
ไม่ ทางกฎหมายไม่ครับแต่ถ้าถามผมในเรื่องทางสังคมผมว่าดีคือมันดีกว่าที่ผมคิดเยอะมากอาจจะเป็นเพราะด้วยสื่อหรือด้วยอะไรก็แล้วแต่ได้ข่าวต่างๆทำให้คนที่ไม่เคยมองว่า LGBT อ่ะมันมีมุมที่สามารถมีครอบครัวและมีลูกได้อ่ะจริงๆมันมีได้นะเพียงแต่บางคนเขาไม่ได้เป่าประกาศเพราะการเป่าประกาศออกไปอ่ะถ้าสังคมมันยังคิดติดลบอยู่อ่ะมันเหมือนเป็นหนามมาทิ่มแทงครอบครัวเขามากกว่าแต่พอสังคมเริ่มเผยแพร่ไปในทาง positive เยอะขึ้นคนเขาเริ่มเปิดรับว่ามันก็เป็นเรื่องปกติเลยทำให้ผมมีความรู้สึกว่าต่อให้กฎหมายมันจะไม่เอื้อแต่มันก็ไม่ได้กระทบในการที่ทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้ขนาดนั้นผมมีความรู้สึกว่าผมใช้ชีวิตกับสังคมกับลูกภายนอกตอนนี้ปกติมากไม่ได้มีความรู้สึกกดดันหรืออะไรเลยแต่เมื่อไหร่ที่ผมจะต้องควักบัตรประชาชนหรือกรอกเอกสารอะไรก็แล้วแต่ว่าเราเคยเป็นอะไรมาเนี่ยเพศสภาพเราเป็นอะไรนั่นแหละคือมันสร้างความกดดันให้ความรู้สึกภายในผมละหลักๆเลยนะที่ผมกังวลเลยคือผมกังวลเรื่องปัจจัยทั้ง5ที่สำคัญในชีวิตเนาะเรื่องการรักษาพยาบาลหรือเรื่องอะไรต่างๆอย่างเงี้ยที่จะต้องมีให้เด็กคือตอนเนี้ยเรื่องมรดกเรื่องอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาแล้วมันสามารถทำได้มีสลักหลังทำอะไรได้ปกติแต่เรื่องการรักษาพยาบาลสมมติวันหนึ่งแฟนผมไม่อยู่อันนี้ปัญหาหลักเลยผมเคยมีอุบัติเหตุอยู่อย่างหนึ่งคือลูกผมโดนน้ำร้อนลวกโอ้ผมวิ่งพลาดเลยวิ่งโทรหาโรงพยาบาลนู่นนี่นั่นทำทุกอย่างแต่ท้ายที่สุดสิ่งที่พยาบาลให้เอกสารมากรอกและสิ่งที่เขาต้องการก็คือผู้ปกครองที่ถูกระบุอยู่ในใบเกิดของเด็กในสูติบัตรซึ่งก็คือแม่นั่นหมายความว่าต้องเป็นแม่คนเดียวหรือญาติฝั่งแม่เขามาเซ็นว่าจะให้คุณหมอทำการรักษาอะไรบ้างตรงนี้ผมมีความรู้สึกว่ามันบางอย่างมันฉุกเฉินนะอยู่กับเขามาตั้งแต่เกิดก็คือเป็นพ่อเขาคนหนึ่งแต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจหรือทำอะไรแทนแม่เขาได้เลยบางคนก็มองนะทำไมไม่รับเป็นบุตรบุญธรรมมันก็มีกฎหมายซ้อนอยู่ในนั้นอีกนะว่าถ้าเขาโอนให้ลูกเรามาเป็นบุตรบุญธรรมก็คือเราคือแม่นั่นแหละนะตามบัตรประชาชนมันจะมีแม่ได้แค่คนเดียวนั่นหมายความว่าสิทธิ์ของความเป็นแม่จะหลุดไปนั่นคือสิ่งที่ผมไม่ต้องการทำเพราะเขาอุ้มท้องอุ้มลูกแล้วก็ดูแลลูกมาโดยตลอดเขาควรที่ได้รับสิทธิ์นั้น 100% แต่ผมมองว่าผมก็ควรที่ได้รับสิทธิ์ตรงนั้นด้วยไงแต่มันกลับไม่ใช่แม้จะถึงชีวิตของลูกก็ไม่สามารถที่จะเซ็นได้หรอต้องเป็นญาติถ้าเอาใดตามเอกสารหรือในเปเปอร์หรือในกฎหมายผมคือ nobody เลยนะผมคือใครก็ไม่รู้ไม่ใช่ญาติไม่ใช่แม้กระทั่งคนที่เคยดูแลเขามาก่อนมันทำอะไรไม่ได้นอกจากผมก็ต้องโทรเรียกยายหรือใครที่เป็นนามสกุลเดียวกับแม่มาแสดงว่าตอนนี้เราก็ไม่มีสิทธิ์อะไรในตัวลูกเลยใช่ไหมถ้าในทางเปเปอร์ในทางเอกสารใช่ครับสิทธิ์ในตัวลูกไม่มีแต่ลูกมีสิทธิ์ในทุกอย่างกับสิ่งที่เรามอบให้มีเอาแล้วเวลาลูกเข้าโรงเรียนลูกไปอะไรอย่างเงี้ยเราจัดการยังไงแฟนผมก็จะกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวผมก็จะเป็นแค่คนจ่ายเงินหรือเป็นคนพาไปส่งคืออันนี้คือเหตุผลหลักเลยนะที่ผมส่งลูกโรงเรียนนานาชาติผมไม่ได้บอกโรงเรียนสหหรือโรงเรียนรัฐหรือโรงเรียนทั่วไปไม่ดีแต่ผมมองว่าสังคมที่จะทำให้ผมเองเนี่ยเกิดความกดดันผมตัดได้ผมจะตัดวันแรกที่ผมส่งลูกเข้าไปสมัครโรงเรียนนานาชาติสิ่งที่เขาดูเขาไม่ได้มานั่งดูว่าใครคือพ่อคือแม่เขาถามแค่ว่าใครคือผู้ปกครองเด็กนั่นหมายความว่าสิ่งที่เขาจะเขียนลงไปในใบสมัครลูกก็คือผมคือพ่อเด็กแม่ก็คือแม่เด็กคนที่ไปรับลูกผมก็คือผมและแฟนเท่านั้นคือเขาค่อนข้างโอเพนการเรียนการสอนพฤติกรรมสังคมมันก็จะเป็นแบบต่างชาตินิดนึงลูกรู้ว่านี่คือพ่อต่อให้เปเปอร์ไม่ใช่คุณครูและสังคมเข้าใจมันคือจบเขาไม่เอาเรื่องนี้ขึ้นมาพูด